ใต้ท้องทะเลลึกนอกชายฝั่งตะวันตกของประเทศฝรั่งเศสท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากของมหาสมุทรแอตแลนติกมีกำแพงหินแกรนิตขนาดมหึมาตั้งตระหง่านอยู่มันดูไม่ใช่โขดหินตามธรรมชาติเพราะมันมีลักษณะเป็นเส้นตรงที่ผิดธรรมชาติซึ่งทอดยาวอย่างเป็นระเบียบนี่คือกำแพงหินแกรนิตขนาดยักษ์ที่หลับไหลมากกว่า 7,000 ปีสิ่งก่อสร้างที่ท้าทายประวัติศาสตร์และเป็นหลักฐานของการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างมนุษย์กับระดับน้ำทะเลในยุคดึกดำบรรพ์วันนี้เราจะพาทุกคนไปร่วมไขปริศนากันครับว่าใครคือผู้สร้างเมกะโปรเจกต์นี้และกำแพงนี้เกี่ยวพันอย่างไรกับตำนานนครสาบสูญที่เล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในค้นพบกำแพงยักษ์ 7,000 ปีอารยธรรมปริศนาใต้เกลียวคลื่นสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวการค้นพบครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นในน่านน้ำที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปบริเวณนอกชายฝั่งบริตานีประเทศฝรั่งเศสใกล้กับเกาะเล็กๆที่ชื่อว่าอิลเดอร์แซงพื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยโขดหินแหลมคมและคลื่นลมที่รุนแรงจนแทบไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีร่องรอยอารยธรรมใดๆซ่อนอยู่แต่ในปี 2017 ความลับที่ถูกซ่อนเร้นมานานนับพันปีก็ได้ถูกเปิดเผยไม่ใช่จากการดำน้ำแต่ด้วยสายตาอันแหลมคมของนักธรณีวิทยาที่ชื่อว่าอิฟฟูเกเขาได้ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าไลด้าหรือการใช้แสงเลเซอร์สำรวจพื้นผิวเพื่อสร้างแผนที่ความละเอียดสูงของพื้นทะเลและสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ทำให้เขาต้องตกตะลึงมันคือเส้นตรงความยาวกว่า100 เมตรที่พาดผ่านที่ราบใต้ทะเลลึกประมาณ9 เมตรความเที่ยงตรงของมันนั้นดูขัดแย้งกับความไร้ระเบียบของธรรมชาติโดยสิ้นเชิงราวกับว่ามีใครบางคนจงใจขีดเส้นแบ่งอาณาเขตเอาไว้ในวันที่พื้นที่ตรงนั้นยังคงเป็นผืนดินที่ปราศจากน้ำความสงสัยนี้นำไปสู่ภารกิจสำรวจใต้น้ำอย่างจริงจังในช่วงปี 2022 ถึง 2024 โดยทีมนักโบราณคดีต้องทำงานแข่งกับเวลาและสภาพอากาศที่โหดร้ายเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นคือสิ่งก่อสร้างใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในฝรั่งเศสเมื่อทีมนักสำรวจดำดิ่งลงไปสัมผัสกับโครงสร้างที่ถูกตั้งรหัสว่า TAF1 ความยิ่งใหญ่ของมันก็ประจักษ์แก่สายตากำแพงนี้คือวิศวกรรมชั้นสูงที่มีความยาวถึง120 เมตรและกว้างถึง20 เมตรแม้จะผ่านการกัดเซาะของกระแสน้ำมานานหลายศตวรรษแต่บางจุดนั้นยังคงมีความสูงเหลืออยู่ถึง2 เมตรเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนักวิทยาศาสตร์ประเมินว่ามวลรวมของหินแกรนิตที่ใช้สร้างกำแพงนี้มีน้ำหนักมหาศาลถึง 3,300 ตันหรือเทียบเท่ากับน้ำหนักของช้างแอฟริกันกว่า550ตัวมายืนเรียงต่อกันและสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าขนาดคือเทคนิคของการก่อสร้างที่มาก่อนการเวลาผู้สร้างในยุคนั้นมีการวางแผนอย่างเป็นระบบมีการใช้หินแท่งยาวขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่าโมโนลิธจำนวนกว่า60ก้อนฝังลงไปในชั้นหินดานเพื่อทำหน้าที่เป็นเสาเข็มยึดโครงสร้างให้มั่นคงก่อนจะถมด้วยหินขนาดเล็กและปิดทับด้วยแผ่นหินใหญ่เพื่อต้านทานแรงคลื่นการค้นพบนี้ได้พลิกหน้าประวัติศาสตร์ไปอย่างสิ้นเชิงเพราะจากการหาอายุคาร์บอนพบว่ามันถูกสร้างขึ้นในช่วง 5,800 ถึง 5,300 ปีก่อนคริสตกาลหรือยุคหินกลางซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ตำราเรียนบอกเราว่ามนุษย์นั้นยังคงเป็นเพียงคนป่าล่าสัตว์ที่ใช้เครื่องมือหินกระเทาะเท่านั้นคำถามสำคัญที่ตามมาคือใครคือสถาปนิกผู้สร้างสิ่งมหัศจรรย์นี้หากไม่ใช่เกษตรกรในยุคหินใหม่ที่มีการจัดตั้งสังคมเมืองและพวกเขาเป็นใครหลักฐานทางพันธุกรรมหรือ DNA จากแหล่งขุดค้นใกล้เคียงในบริตานีได้ช่วยสเก็ตภาพใบหน้าของพวกเขาออกมาให้เราเห็นคนกลุ่มนี้คือประชากรดั้งเดิมที่เรียกว่า Western Hunter Gatherer ซึ่งมีลักษณะเด่นคือผิวสีเข้มและดวงตาสีฟ้าการค้นพบกำแพง TAF1 เป็นเครื่องยืนยันว่าบรรพบุรุษกลุ่มนี้ไม่ได้มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแบบเช้าล่าสัตว์เย็นเข้าถ้ำอย่างที่เราเคยเข้าใจ
การจะระดมแรงงานเพื่อเคลื่อนย้ายหิน 3,000 กว่าตันได้ต้องอาศัยสังคมที่มีโครงสร้างซับซ้อนมีผู้นำที่เข้มแข็งและมีการบริหารจัดการแรงงานที่มีประสิทธิภาพนอกจากนี้ข้อมูลจากไอโซโทปในกระดูกยังยืนยันว่าพวกเขาบริโภคอาหารทะเลเป็นหลักและเริ่มมีการตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่งไม่ได้ร่อนเร่พเนจรเพราะว่าการลงทุนลงแรงสร้างเมกะโปรเจกต์ขนาดนี้ย่อมหมายถึงการวางแผนที่จะใช้งานมันเพื่อหล่อเลี้ยงชุมชนไปอีกนานหลายชั่วอายุคนนี่คือหลักฐานที่ชี้ว่ามนุษย์ยุคหินมีความฉลาดทางสังคมและทักษะทางวิศวกรรมที่ล้ำเลิศเกินกว่าที่นักวิจัยเคยประเมินไว้และพวกเขาสร้างกำแพงยักษ์นี้ไว้เพื่ออะไรทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้คือมันทำหน้าที่เป็นโรงงานผลิตอาหารขนาดมหึมาหรือในทางเทคนิคที่เรียกว่า fish weir ซึ่งก็คือกับดักปลาตามระดับน้ำขึ้นลงนั่นเองในอดีตพื้นที่บริเวณนี้คือชายฝั่งที่มีระดับน้ำขึ้นน้ำลงแตกต่างกันอย่างมหาศาลเมื่อน้ำทะเลหนุนสูงปลาจะว่ายข้ามกำแพงเข้ามาหากินแต่พอน้ำลงแนวกำแพงหินและเสาโมโนลิธที่อาจจะเคยมีการขึงตะข่ายไม้ไผ่ไว้จะทำหน้าที่กั้นไม่ให้ปลาว่ายกลับออกไปได้ปลาจำนวนมหาศาลจะถูกขังอยู่ในแอ่งน้ำตื้นทำให้ชาวบ้านสามารถจับพวกมันได้อย่างง่ายดายนี่คือนวัตกรรมที่เปลี่ยนจากการไล่ล่าเป็นการดักจับซึ่งสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชนขนาดใหญ่ได้แต่ก็มีนักวิชาการบางกลุ่มเสนอทฤษฎีทางเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันว่าในยุคที่ระดับน้ำทะเลเริ่มรุกคืบเข้ามาความแข็งแกร่งของกำแพงนี้อาจจะถูกใช้เป็นไดค์หรือเขื่อนป้องกันน้ำทะเลเพื่อปกป้องที่ทำกินและแหล่งน้ำจืดจากการถูกน้ำเค็มรุกล้ำซึ่งไม่ว่าจะเป็นกับดักปลาหรือเขื่อนมันก็สะท้อนถึงความพยายามอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ที่จะควบคุมธรรมชาติเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์นี้ยังคงไปสอดคล้องกับเรื่องเล่าประดับประดาในท้องถิ่นได้อย่างน่าประหลาดในดินแดนบริตานีมีตำนานเกี่ยวกับนครที่ชื่อว่าเมืองอีสต์นครอันรุ่งเรืองและมั่งคั่งที่ถูกสร้างขึ้นบนชายฝั่งโดยมีเขื่อนและประตูระบายน้ำคอยปกป้องเมืองจากทะเลตำนานเล่าว่ากษัตริย์กรัตลอนเป็นผู้เก็บกุญแจประตูน้ำไว้แต่สุดท้ายด้วยความประมาทหรือความริษยาของเทพเจ้าเจ้าหญิงดาฮูได้ขโมยกุญแจไปเปิดประตูน้ำในคืนที่มีพายุทำให้เมืองทั้งเมืองต้องจมลงสู่ก้นมหาสมุทรตลอดกาลแม้เราจะทราบดีว่าตำนานมักเจือปนไปด้วยจินตนาการแต่การค้นพบกำแพง TAF1 ในอ่าวดูอาร์เดเนซึ่งเป็นพิกัดเดียวกับในตำนานทำให้นักโบราณคดีเชื่อว่านี่อาจจะเป็น Kernel of Truth หรือแก่นความจริงทางประวัติศาสตร์เป็นไปได้สูงครับว่าตำนานเมืองอีสต์คือบันทึกความทรงจำแห่งความสูญเสียของคนยุคหินที่เห็นแผ่นดินและบ้านเรือนของตนถูกน้ำท่วมจริงๆและส่งต่อเรื่องราวความเจ็บปวดนั้นผ่านคำบอกเล่าจนกลายเป็นนิทานสอนใจในปัจจุบันไม่ว่ากำแพงนี้จะยิ่งใหญ่เพียงใดสุดท้ายธรรมชาติก็เป็นฝ่ายชนะเมื่อประมาณ 7,000 ปีก่อนโลกเผชิญกับปรากฏการณ์โฮโลซีนทรานสเกสชันน้ำแข็งขั้วโลกละลายอย่างรวดเร็วส่งผลให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งกำแพง TAF1 ที่เคยตั้งตระหง่านอยู่บนชายหาดค่อยๆถูกคลื่นซัดท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆจากเครื่องมือหากินที่ทรงพลังกลับกลายเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ที่จมอยู่ใต้น้ำอย่างถาวรเหตุการณ์นี้อาจซ้ำเติมด้วยภัยพิบัติสึนามิสโตเลกาที่เกิดจากการถล่มของชั้นดินใต้ทะเลซึ่งเร่งกระบวนการจมให้เร็วยิ่งขึ้นบีบบังคับให้ชุมชนที่เคยรุ่งเรืองต้องทิ้งถิ่นฐานอพยพหนีตายขึ้นสู่ที่สูงและทิ้งมรดกแห่งภูมิปัญญาไว้ใต้เกลียวคลื่นแต่การค้นพบนี้ไม่ได้สูญเปล่าครับในปัจจุบันนักสำรวจยังพบโครงสร้างหินอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงเช่นกลุ่มโครงสร้าง YAG และยังเชื่อมโยงไปถึง Brinker Wall ในทะเลบอลติกสิ่งเหล่านี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้เราเห็นภาพรวมของมนุษยชาติในยุคเปลี่ยนผ่านว่าบรรพบุรุษของเรานั้นมีความสามารถในการดัดแปลงภูมิประเทศเพื่อความอยู่รอดมากกว่าที่เราเคยคิดกำแพงหินแห่งเกาะอิลเดอร์แชงจึงไม่ใช่เพียงกองหินไร้ค่าใต้ทะเลแต่มันคืออนุสรณ์สถานแห่งความฉลาดความเพียรพยายามและความเปราะบางของมนุษย์มันเล่าเรื่องราวของบรรพบุรุษที่ไม่ยอมจำนนต่อธรรมชาติแต่พยายามต่อสู้และปรับตัวเพื่อรักษาบ้านของพวกเขาเอาไว้และในวันนี้ขณะที่โลกของเรากำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นอีกครั้งจากภาวะโลกร้อนเรื่องราวของกำแพง TAF1 และตำนานเมืองอีสต์จึงเปรียบเสมือนเสียงเตือนจากอดีตที่ดังก้องมาถึงปัจจุบันมันคือกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นอนาคตที่อาจเกิดขึ้นกับเมืองชายฝั่งของเรานี่คือบทเรียนราคาแพงของบรรพบุรุษประวัติศาสตร์ที่อาจจะซ้ำรอย
และไม่แน่ครับว่าบางเมืองในปัจจุบันนั้นก็อาจจะกลายเป็นเพียงตำนานบทเรียนของเมืองใต้น้ำบทใหม่สำหรับคนในอนาคต